รักที่สุดเลย เอ้าไม่มีใครจะแย่งเลย โนโนแหมโอ้ยเนยกินไหมวันนี้โอเคพี่ก็จะทานเนยอ่ะขอบคุณค่ะพายุค่ะเก่งจังเลยขอบคุณครับพี่สายฟ้ามามีพอแล้วลูก